สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็อยู่กับนี่เลยนะครับกริดไทยนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าเป็นคนละเครื่องนะครับ2เครื่องก่อนหน้านี้นะครับก็เสร็จไปแล้วลูกค้าก็มารับไปแล้วนะครับ FC นะครับของทางร้านอยู่ในกทมนี่แหละนะครับพอดีพี่เขาอยู่ใกล้พี่เขาก็มาส่งด้วยตัวเองเนาะพี่เขาก็คือมันไม่ค่อยเสียก็เลยพี่เขาก็ทิ้งไว้นานนะครับล็อตหลังที่พี่เขาเอามาเนี่ยนะครับพี่เขาเอามา3เครื่องด้วยกันเขาก็มารับ2เครื่องก่อนหน้าไปเรียบร้อยนะครับก็เอามาลงอีก3ก็จะเป็น 3,000 TL ทุกตัวนะครับ 3,000 TL ทุกตัวก็จะเป็นรุ่น 3,000 วัตต์นะครับขนาดกำลังเนี่ยกำลังกลางๆนะครับระดับกลางนะครับก็จะเป็นระดับพื้นฐานก็จะเป็นพวก1,300 TL หรือ 1,300 วัตต์นะครับก็กำลังสวย 3,000 TL นี่ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เป็น 3K นะครับก็จะมีรุ่นระดับท็อปขึ้นไปอีกนะก็ 10K นะครับก็ขึ้นอยู่กับสเกลของผู้ใช้นะครับลำดับการตรวจเช็คเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับการตรวจซ่อมอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ1เลยมันแกะยากนะครับมันแกะยากเนี่ยนะครับการแกะเนี่ยมันหนักนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทำให้ดูได้หมดนะครับก็เอาคอนเซปต์ไปใช้คอนเซปต์เนี่ยนะครับก็คือ1เลยเราจะต้องวัดเย็นทางเข้ากริดไทยคืออะไรนะครับกริดไทยคืออะไรนะเดี๋ยวว่าพอเป็นความรู้นะครับกริดไทยนะครับมันก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้า1ตัวนะครับกริดอินเวอร์เตอร์มันก็ทำลายกับนิวตันออกไปนะครับลายนิวตันนะครับออกไปเป็นไฟกระแสสลับให้เราใช้งานแต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยนะครับมันจะสามารถต่อกับไฟหลวงได้นะครับก็คือกริดการไฟฟ้านะครับเวลาที่มันทำเนี่ยมันก็จะแซงไฟบ้านออกไปไฟบ้านเนี่ยก็จะทำให้มิเตอร์หมุนช้าลงรู้สึกจะมีFC นะครับโทรเข้ามาปรึกษารู้สึกจะโทรเข้ามาผิดคนนะครับสเกลเราเนี่ยจะเป็นเหมือนแนวซ่อมนะครับแนวซ่อมนะครับซ่อมอุปกรณ์แบบเนี้ยแต่ว่าซ่อมแล้วท่านจะเอาไปใช้กับระบบใหญ่อะไรก็ว่าไปนะครับเราจะเป็นระดับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับพี่เขาทำเกี่ยวกับร้านขายของนะครับเป็น 10K เลยนะครับ 10K 5K เลยพี่เขาก็โทรมาเกี่ยวกับกริดไทยนี่แหละบอกว่ากริดไทยผมเวลาที่มันไฟเกินแทนที่มันจะทำให้มิเตอร์หมุนช้าลงพี่มิเตอร์เนี่ยมันคิดไฟบ้านผมเพราะว่ามิเตอร์บ้านผมมันเป็นดิจิตอลนะครับอันนั้นผมก็ไม่สามารถทราบได้นะท่านก็ลองดู YouTube หลายๆท่านเนาะเราอาจจะโทรไปปรึกษาพี่ๆที่เขาติดตั้งโซลาร์เซลล์กริดไทยโดยเฉพาะเลยนะก็มีหลายๆท่านนะครับก็ลองดูนะครับหรือถ้าเรามั่นใจว่าพลังงานโซลาร์เซลล์บ้านเราครับมันแข็งแกร่งพอที่จะใช้งานในตอนกลางวันนะมีทั้งกริดไทยมีทั้งไฮบริดอินเวอร์เตอร์ลองใช้ ATS สลับไฟดูนะครับตอนกลางคืนนะครับให้ใช้ไฟหลวงไปเลยหมดแสงแล้วสักบ่าย5 โมงนะครับใช้ไฟหลวงไปเลยกำหนดเวลาไปเลยแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยให้ใช้กริดไทยไปเลยหรือใช้ไฮบริดไปเลยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเราแบบจะดันไฟหลวงออกไปแบบเนี้ยเรื่องการคิดค่าไฟใดๆเนี่ยนะผมไม่สามารถก้าวล่วงได้เพราะเราไม่มีข้อมูลนะก็ทุกท่านก็ไปฝ่ามรสุมกันเอานะครับประมาณนั้นนะนะครับก็เข้าใจกันอยู่นะครับกริดไทยเนี่ยมันก็คืออินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยนะครับคือตัวหนึ่งสิ่งที่มันต้องการคือแรงดันไฟ DC สักเซฟนะ250ถึง450โวลต์โดยประมาณสิ่งที่มันต้องการข้างในเนี้ยมันจะทำอะไรข้างในเนี้ยก็จะประกอบไปด้วยวงจร PFC
บวกวงจรอินเวอร์เตอร์ครับพอดีผมมองไม่เห็นกระดาษที่เขียนนะครับพอดีกล้องมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วกระดาษมันอยู่ตรงนี้นะข้างในเนี้ยจะประกอบไปด้วยวงจร PFC วงจรอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วข้างในเนี้ยมันก็ยังประกอบไปด้วยวงจรย่อยๆมันจะย่อยอะไรนะครับมันก็ย่อยไฟ250โวลต์เนี่ยย่อยไฟ250โวลต์เนี่ยเป็นไฟ12โวลต์5โวลต์ไฟลบประมาณนี้ทำยังไงเขาถึงจะลดไฟ250เหลือ12โวลต์ได้นะครับมันก็จะต้องมี Flyback Converter Flyback Converter รูปแบบเป็นยังไงMOSFET Switch Transformer ลงกราวนี่คือรูปแบบมาตรฐานตรงนี้ก็เป็นไฟ High Volt เข้ามา HV นะครับจำรูปแบบนี้ไว้นะครับไล่ตามนี้ขาออกนะครับขาออกก็จะได้ไฟออกไปการ Rectify ก็ Rectify ได้2แบบ Rectify แบบ Full Bit หรือ Rectify แบบ Half Wave ก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะ rectify ยังไง rectify ยังไงก็ได้มันขึ้นอยู่กับกำลังที่เขาต้องการข้างในนี้ก็จะประกอบไปด้วยวงจรเหล่านี้เราถึงต้องเรียนรู้วงจร Flyback Converter ซึ่งผมก็ทำไว้ให้แล้ววงจร PFC ทำไว้ให้แล้ว MOSFET Switch L ลงกราววงจร Inverter นะครับเป็นวงจรแบบ Half Bit แต่เวลาเขาเอา Half Bit มาผสมกันเนี่ยมันผสมเฟสกันมันก็ลงตัวก็เป็น Full Bit ได้นะครับวงจร Inverter เนี่ยเขาก็จะนำไฟHigh Volt นี่แหละที่มาบูตแล้วนะครับแล้วก็ Buck Converter ลงแต่ Buck Converter ลงในรูปแบบของ Pure Sine Pure Sine เนี่ยเขาจะต้องได้สัญญาณเนี่ยมาล้อเลียนก่อนนะครับการล้อเลียนสัญญาณเนี่ยเราเรียกว่าการ Isolate เขาก็จะนำไฟบ้านนี่แหละนะครับเขาก็จะมีชุดคล้องสายไลน์กับนิวตันเนี่ยมา Isolate ขึ้นนะครับขึ้นไปให้ตัวกริดไทน์นะครับแบบนี้นะเขาก็จะนำโปรแกรมแบบนี้นะครับกระบวนการเป็นแบบนี้เขาจะเรียนรู้ isolate ตัวไฟบ้านก่อนนะครับว่าเป็นสัญญาณยังไงจากนั้นก็จะกิจท้ายเนี่ยก็จะประมวลผลตามสัญญาณมันถึงได้อยู่บนคลื่นกันและกันออกไปนะครับมันถึงได้ตรงเฟสนะครับหลักการเป็นประมาณนี้นะมันใช้วิธีการสัญญาณวิ่งไปเนี่ยมันจะเกิดการเหมือนกับดักกระแสดักคลื่นนะครับมันก็จะส่งมาให้ MCUนะครับประมาณนี้ระบบเป็นประมาณนี้นะครับกระบวนการของมันเนี่ยนะครับมันก็จะมีการเลยนะครับตอนที่ว่าเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยเลยมันจะเช็คไฟ High Volt ก่อนมันจะเช็คได้ยังไงมันก็ต้องเอาไฟ High Volt เนี่ยเข้าไป Buck Converter ลงนะครับไป Flyback Converter ลงเพื่อมาเลี้ยง MCU ก่อน MCU ก็จะอ่านค่าย้อนกลับมาว่าไฟแรงดันแผงเนี่ยต่ำกว่าหรือเกินกว่าที่ระบุไว้หรือเปล่านะครับจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าได้แล้วเนี่ยมันจะทำการเรียนรู้ขึ้นตรงนี้นะครับใช้เวลา isolate ประมาณ1นาที2นาที3นาทีเรียนรู้ค่าเฉลี่ยของมันเนี่ยเรียบร้อยก่อนนะครับจนเขาได้ค่าที่แม่นยำนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่ม buck converter ออกไปนะครับ buck ไฟ350หรือ400โวลต์ออกไปเป็น220 AC เนียนๆออกไปนะครับถ้ากระบวนการสมบูรณ์เนี่ยก็จะมีรีเลย์ทางขาออกเนี่ยตัดต่อให้ไลน์กับนิวตันเนี่ยออกไปใช้งานนะครับซึ่งกริดไทอินเวอร์เตอร์เนี่ยถ้าระบบที่เขาออกแบบมาดีๆเนี่ยส่วนที่จะเสียมากที่สุดเลยก็คือรีเลย์เพราะอะไรครับเพราะว่าหน้าฝนอย่างแดดวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่1กรกฎาคมเนี่ยแทบไม่มีแดดเลยไฟเนี่ยมันมาไม่เสถียรกริดไทสามารถตัดต่อได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยซึ่งผมไม่ได้อยู่หน้างานแม้ผมอยากจะอยู่หน้างานเหลือเกินผมอยากจะรู้เหลือเกินจริงๆอ่ะมันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละถ้าแรงดันแผงมาน้อยมันก็ทำน้อยนะครับก็ตัดต่อบ่อยพอตัดต่อบ่อยเนี่ยเขาก็ทำงานหนักมีการสปาร์คเขาจึงเสียบ่อยนะครับในส่วนของรีเลย์นะ1จุด
2. ชุด PFC อาจจะมีปัญหาได้ชุด PFC เนี่ยถ้าต้นกำลังมาน้อยเนี่ยมันก็ต้องบูสต์หรือเปิด Duty Cycle ขึ้นเพื่ออัพพลังงานยกระดับแรงดันขึ้น350ให้ได้ถ้าป้อนมา120โวลต์ถ้าไฟแผงมา120เนี่ยมันต้องเปิด Duty Cycle สูงเพื่อให้ได้กำลังงานไฟฟ้าสูงใช้คลื่นความถี่สูง MOSFET PFC ก็ทำงานหนักนะครับวงจร PFC ช็อตได้วงจร PFC ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับวงจร PFC เอาผมเขียนตรงนี้เลยนะวงจร PFC เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยไฟที่เข้ามานะครับอาจจะมีการบล็อกหรือไม่บล็อกก็ได้นะครับผ่านคอยจากนั้น MOSFET เนี่ยหรือทรานซิสเตอร์เนี่ยเขาเป็น MOSFET นั่นแหละแต่ผมเขียนว่าทรานซิสเตอร์เขาจะสวิตช์ตรงปลาย L เนี่ยลงกราวจากนั้นเนี่ยความถี่ก็จะฟาดไดโอดออกไปเก็บอยู่ที่คาปาซิเตอร์เป็นไฮโวลต์ถ้าเข้า120โวลต์นะครับตรงเนี้ยสิ่งที่เขาคุมไว้เขาต้องการคุมที่450โวลต์นะครับอย่างต่ำเลยนะ450โวลต์เนี่ยตรงเนี้ย120เนี่ยคิดเป็นกี่เท่าของ450นะครับ12 3 36 12 4 48 4เท่านะครับตรงนี้ก็ต้องทำงานหนัก4เท่าเพราะมันต้องปั๊มพลังงานตรงนี้ขึ้นไปปั๊มเป็นแรงดัน450ให้ได้มันก็จะต้องทำงานหนักถึง4เท่าด้วยกัน MOSFET PFC เนี่ยก็จะทำงานหนักในที่สุดไดโอดเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ MOSFET นี่หนักการสปริงแรงดันตรงนี้จะมีค่าสูญเสียอยู่ประมาณหนึ่งถ้าแรงดันขาเข้าเนี่ยต่ำกว่าแรงดันขาออกที่ต้องการการสปริงตรงนี้จะต้องเปิด Duty Cycle หรือใช้ความถี่ที่สูงมาก MOSFET จึงทำงานหนักนั่นเองนะครับแต่ถ้าวิ่งเข้ามาเนี่ย450เลยมันก็จะวิ่งพาสไปเลยนะครับเพราะว่ามันต้องการที่450มันก็คุมไว้ตรงนี้ก็ไม่เกิดการใช้คลื่นความถี่เข้ามาปั๊มนะครับนี่คือหลักการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครใช้กริดไฮนะครับที่เป็นไฮโวลต์แบบนี้350ห้ามให้ขาดนะครับอินเวอร์เตอร์ของฉันจะทนยาวๆแต่ถ้าถามว่าอย่างวันเนี้ย1กรกฎาเนี่ยแสงมันน้อยเหลือเกินนะครับทุกท่านก็เห็นอยู่แล้วนะฝนมันตกทั่วฟ้าเมืองไทยกำลังแผงโซลาร์เซลล์ที่เข้ามาเนี่ยบางทีอาจจะไม่ถึงด้วยถ้าใครใช้แผงน้อยสิ่งที่จะได้คือรีเลย์ตัดต่อบ่อยนะครับทางขาออกรีเลย์ตัดต่อบ่อยทั้งวี่ทั้งวันนะครับผมว่าเป็นแบบนั้นเลยแหละนะครับเราจะเซฟอินเวอร์เตอร์ได้ยังไงนะครับค่าซ่อมแพงรีเลย์ก็แพงค่าเสียเวลาการใช้งานอีกถ้าอยากวันนี้แสงน้อยถ้าเป็นระบบแมนนวลท่านไปยกคัทเอาท์ DC ของอินเวอร์เตอร์ลงเลยครับไม่ต้องให้มันเข้ามารีเลย์จะตัดต่อบ่อยนะครับถ้าให้ไฟที่ไม่เสถียรเข้ามารีเลย์จะตัดต่อการทำงานบ่อยป๊อกแป๊กอยู่ทั้งวันไอโซเลตทั้งวันเลยนะครับวันนี้กั้นใจนิดนึงนะครับขายไฟแม้ขาดทุนวัน2วันไม่เป็นไรหรอกนะครับอันนี้ผมแซวนะถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมวันนี้ถ้าไม่มีแดดเนี่ยผมไปสับสวิตช์ลงเลยอันนี้คือแบบแมนนวลแล้วแบบไฮเทคโนโลยีทำยังไงก็ต้องออกแบบ ATS มานะครับให้สามารถตรงนี้ตัดต่อได้ด้วยมือถือนะครับอาจจะทำยังไงล่ะอาจจะต้องใช้ ATS ที่สามารถสลับไฟ DC กระแสสูงได้ไฟ DC กระแสสูงเนี่ยเวลาสลับเนี่ยนะครับแรงมันจะมีแรงอาร์คด้วยก็ต้องระวังนิดนึงออกแบบจะต้องออกแบบดีๆนะครับใช้รีเลย์ธรรมดาเนี่ยไม่ได้รีเลย์ธรรมดารับรองเวลาที่แปะไปทีเนี่ยนะครับกลายเป็นเครื่องเชื่อมดีๆเลยนะครับไอตัวเนี้ยมันจะฝังเลยแหละมันแทบดึงไม่ออกด้วยนะครับรีเลย์นะอันนี้ผมคิดไว้นะแต่หน้างานจริงอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้เพราะว่าบางทีเราก็ประเมินจากหลักการนะครับเราก็ไม่ได้บางอย่างเราไม่ได้อยู่หน้างานจริงแต่เราพยายามจะคิดหาทางออกไว้นะครับกรณีที่มันเป็นแบบนี้หรือการป้องกันแบบนี้มันพอจะป้องกันอะไรได้จบไปนะครับสำหรับหลักการเกรดไทยนะครับข้างในมันก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์1ตัวมี PFC มีวงจรไอโซเลตนะครับแล้วก็มี MCU
คราวนี้เวลาเราจะเช็คเนี่ยหนึ่งเลยเราจะปล่อยไฟเข้าไปเช็คใช่ไหมอย่างน้อยเราเช็คทางเข้าก่อนทางเข้าเนี่ยมันจะมี MOSFET PFC เสมอ MOSFET PFC ก็จะประกอบไปด้วยไดโอดมิเตอร์เช็คนะครับ MOSFET PFC MOSFET สวิตช์ L ลงกาวขาเดนจับไฟที่คอยขาซอสแตะกาวเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามิเตอร์บวกจับทางกราวขึ้นไปตรงนี้จับทางเข้าจะขึ้นค่า MOSFET วัดเลยนะครับขึ้นค่า MOSFET แบบนี้ MOSFET PFC ไม่ช็อตแสดงว่าวงจร PFC ไม่มีปัญหาวัดสลับกันนิดนึงวัดสลับการขึ้นค่าไปเรื่อยๆแบบนั้นเราเรียกว่ามันกำลังชาร์จเข้าตัวเก็บประจุที่ใหญ่ปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็ OL แต่มันจะชาร์จช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปทะลุ OL นะครับOL แล้วเรียบร้อยแบบนี้ MOSFET PFC ไม่เสียนะครับแล้วทางไฟออกล่ะทางไฟออกเนี่ยเวลาเราจ้ำสายเข้าไปเนี่ยเราวัดลายกับนิวตันนิดนึงนะครับนี่ไม่ช็อตนะลายกับนิวตันระบบนั้นไม่ช็อตแล้วนะครับแบบนี้เราสามารถปล่อยไฟทดสอบได้ส่วนมันจะทำงานหรือเปล่าหรือมันจะช็อตส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวไอ้เจ้า MCU เนี่ยมันจะบอกมานะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือชุดไฟ DC นะครับจะ DC จากแผงโซลาร์เซลล์สำหรับการเป็นช่างจะใช้ไฟ DC จากแผงโซลาร์เซลล์หรือจะใช้ไฟ DC จากซัพพลายก็ได้350นะเข้าไปจะต้องมีนะครับอย่างต่ำเลยก็250เพื่อไม่ให้ชุด PFC ทำงานหนักก็ประมาณสัก250ถึง300นะครับนะแต่ถ้ายังไม่ดึงโหลดเนี่ยนะครับ250ก็พอถ้ายังไม่ดึงโหลดนะแต่ถ้าคิดจะดึงโหลดด้วย350จะต้องเข้าไปตัวนี้จะเป็นชุด DC Boost นะครับบูสต์จากไฟ14โวลต์นะครับเป็นไฟ350หรือ250นะครับสีแดงเป็นบวกนะครับผมก็เอาใส่ขั้วบวกไปนะครับสีแดงขั้วบวกนะครับสายสีน้ำเงินเป็นไฟลบนะครับวัดจับไปนะครับเดี๋ยวเราเอามิเตอร์เข็มนะครับมาจับนิดนึงนะครับมิเตอร์เข็มอยู่นี่นะมิเตอร์เข็มถ้าใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับผมกลัวว่ามันจะมีเสียงดังนะครับมันจะมีเสียงดังนะเสียงดังตีดนะครับเดี๋ยวเราจะพูดกันฟังไม่ถนัดนะนี่ผมจับเฉยๆนะครับผมเปิด power supply เข้ามานะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเรายังไม่ต่อไฟบ้านนะครับผมยังไม่ต่อนะครับไฟบ้านอยู่ตรงนี้นะไฟบ้านลายกับนิวตันก็ดูดีๆนะครับนี่คือลำดับการเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับอุปกรณ์ไฮโวลต์นะครับ1เลยเช็คช็อตทางเข้าก่อน2เช็คช็อตทางออกถ้าเช็คช็อตแล้วป้อนไฟเข้าไปได้เพื่อเช็คการทำงานของระบบโดยรวมก่อนนะครับแต่ถ้าป้อนไฟเข้าไปแล้วนะครับหน้าจอก็ไม่แสดงใดๆเลยเราก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบด้านในนะครับเครื่องนี้อาการมันเหมือนต่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะลูกค้าก็เอามาเปลี่ยนนะครับผมก็ใส่รองเท้าเรียบร้อยนะครับผมเปิด power supply เข้ามาแล้วผมเปิดชุดบูทครับ3 2 1นะครับไฟวิ่งไปนะครับก็มีไฟแสดงมาแล้วนะครับ utility loss นะครับถ้ายังไม่มีไฟบ้านเข้ามาเนี่ยนะครับเขาจะเขียนว่า utility loss ตัวนี้เราสามารถกดดูได้กดได้อันนี้ก็คือการทำงานวันนี้นะครับตัวนี้นี่ e total หมายถึงเขาเคยทำงานมาแล้วอยู่ที่ 5,364 กิโลวัตต์อาวนะเดี๋ยวผมจดไว้ก่อนนะครับสำหรับเครื่องนี้นะเราจดเอาไว้นะครับเมื่อกี้เท่าไหร่5,364นะครับ5,364 กิโลวัตต์อาวนะครับเกือบ5ล้านนะ5ล้านวัตต์เลยนะ5,364 กิโลวัตต์เนี่ยมันก็คือ5,364,000นะครับวัตต์นะครับทั้งหมดเลยที่เขาเคยทำมาได้นะฮะคิดเป็นทั้งหมดเลยคือ
ที่เขาเคยทำได้คือประมาณ5ล้านวัตต์นะครับ5ล้านวัตต์หรือ5เมกะวัตต์นะครับตัวนี้เคยทำไฟมาแล้วที่5เมกะวัตต์นะถ้าเราจะเทียบบัญญัติไตรยางค์นะครับ5เมกะวัตต์ทั้งหมดที่เขาเคยทำได้นะครับหรือถ้าแปลเป็นตัวเลขกิโลวัตต์นะครับก็คือ 5,364 กิโลวัตต์อาวนะครับก็คือ5เมกะวัตต์ที่เขาเคยทำได้ก็คือ 5,000 หน่วยนะครับที่เขาเคยทำได้นะครับ 5,000 หน่วยผมเปิดไฟหลวงเข้ามานะเช็คระบบนะกำลังรีคอนเน็กมีเสียงรีเลย์ตัดต่อข้างในเขาจะมีการเรียนรู้คลื่นนะครับเสียงรีเลย์ของเครื่องนี้จะต้องดังมากๆนะถ้ารีเลย์ใหม่เนี่ยจะดังดีเลยล่ะป๊อกแป๊กเลยป๊อกแป๊กแบบดังแบบเดินเลยแต่ถ้าเราได้ยินเสียงรีเลย์ดังอ่อนๆนุ่มๆเนี่ยแสดงว่ารีเลย์เริ่มอ่อนกำลังแล้วนะครับเริ่มอ่อนกำลังหรือหน้าคอนแทคเหลือน้อยแล้วหรือหน้าคอนแทคเริ่มสกปรกเราจะต้องแกะตรวจสอบนะครับเอาเราไปดูว่าเขาทำงานได้หรือเปล่าสังเกตแรงดัน DC ไปด้วยนะครับตอนนี้แรงดัน DC เขากำลังไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะมีการทดสอบการดึงกำลังด้วยว่าณเวลานั้นเนี่ยแรงดันฝั่งขาเข้าเนี่ยสามารถดึงกำลังเอาท์พุตได้เท่าไหร่เขาจะมีการทดสอบดึงกำลังเสร็จปั๊บเนี่ยเจ้า DC ตกไปเท่าไหร่เนี่ยเขาจะรู้พอรู้เนี่ยเขาจะล็อกเอาไว้เขาจะทำขาออกไปคงที่เท่านั้นเลยนะครับเพื่อไม่ให้แรงดันขาเข้าตกนั่นเองนะครับหมายถึงว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเป็นระบบที่มีการ tracking อยู่ตลอดเวลานะครับก็หมายถึงว่าMPPT นั่นแหละนะครับ tracking นะการ track กำลังนะครับ power tracking แล้วก็ดูไปนะครับแล้วก็ดูเข็มตอนนี้ผมตั้งที่250นะก็หมายถึงว่าเต็มสเกลนี่250ตอนนี้แรงดัน DC ก็กำลังเรียนรู้คลื่น isolate ต่างๆตัวนี้กำลังทดสอบการดึงกำลังแผงนะครับเหลืออยู่80วินาทีนะครับก็ทดสอบไปนี่ก็คือลำดับการตรวจสอบนะครับอุปกรณ์ประเภทอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ใดๆนะครับยังไม่ใช่พวกไฮบริดออฟกิดที่มีแบตเตอรี่เข้ามาเสริมนะครับถ้าเกิดว่าจะทำการตรวจซ่อมฝึกซ่อมนะครับก็ต้องมีชุดแบตเตอรี่ใดๆนะครับถ้าเกิดว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยนะครับก็ DIY ประกอบเองแต่ถ้ามันเนื้อบากกว่าแรงนะครับเราก็อาจจะต้องซื้อนะครับในบางสิ่งเราก็ต้องซื้อนะครับแต่ว่าเราก็ควรจะควบคุมความเสี่ยงนะครับโดยการจัดห้องดีๆหรือจัดสเปซให้แบตเตอรี่ดีๆนะครับเพื่อรองรับแบตเตอรี่ไฟลุกด้วยนะครับระยะยาวนะสำหรับร้านผมเนี่ยพวกไฮบริดผมยังไม่ได้รับนะครับรับกริดไทยอินเวอร์เตอร์ที่ใช้แบตเตอรี่ตั้งแต่12โวลต์จนถึง48โวลต์เนี่ยรับหมดเลยนะครับแต่บางตัวก็ยังไม่ผ่านเลยนะครับแต่บางตัวมันซับซ้อนไงแต่บางตัวก็รับนะครับมันก็จะมีทั้งง่ายทั้งยากผสมกันไปเหลืออยู่3วิต่อได้ไหมต่อได้กำลังทำกำลังออกไปนะครับตอนนี้เขากำลังทำไปที่80วัตต์นะครับเครื่องนี้บางทีก็ต่อได้บางทีก็ต่อไม่ได้ก็น่าจะเกี่ยวกับรีเลย์นะครับก็เดี๋ยวเช็คความสมบูรณ์ของรีเลย์ก็จบเลยตัวนี้นะก็จะมีค่าใช้จ่ายค่าซ่อมแล้วก็ค่ารีเลย์นะครับประมาณนั้นแบบนี้ก็ถือว่าปกตินะครับผมทดสอบหยุดนะครับผมก็ปิดไฟบ้านแล้วนะครับพอปิดไฟบ้านเนี่ยเขาก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับผมก็ปิดอินเวอร์เตอร์ผมนะครับเรารอจนกระแสไฟฟ้าหมดนะครับเขาก็จะเริ่มดิสชาร์จลงแล้วก็ MCU ก็จะไม่ทำงานเขาก็จะดับไปเราก็ปิดไฟทางเข้ามาเนี่ยเรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆดิสชาร์จเนี่ยเขาเริ่มดิสชาร์จลงแล้วเห็นไหมครับแรงดันเริ่มหมดแล้วปื๊ดลงนะครับสิ่งที่เราจะต้องเช็คเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ1เลยนะครับเราก็เห็นว่ารีเลย์เนี่ยมันเริ่มมีปัญหาก็เปลี่ยนรีเลย์แหละ1 2นะครับคาปาซิเตอร์ตัวใหญ่นะครับวัดความจุให้เขานิดนึงถ้าวัดความจุแล้วนะครับ
เขาค่าได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าบางทีตัวคาปาซิเตอร์ความจุน้อยบางทีเราหลงเราลืมนะมันก็จะเก็บประจุไม่ได้นะครับจะทำให้กำลังเนี่ยไม่เสถียรได้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอไปทำการเปลี่ยนรีเลย์ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ